สวัสดีค่ะพบกันในใครๆก็เข้าครัวค่ะวันนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการทำ Blue Cheese and Walnut Loaf ค่ะเป็นขนมปังที่นำ Blue Cheese มาใช้คุณผู้ชมอาจจะบอกทำไมถึงใช้ Blue Cheese นะคะเพราะว่ามันเป็นชีสที่มีกลิ่นค่อนข้างแรงนะคะแล้วก็แต่เวลามันไปผสมกับขนมปังแล้วค่ะพออบออกมาปุ๊บกลิ่นมันก็จะเบาลงไปรสที่จัดก็จะเบาลงไปด้วยไปดูส่วนผสมกันค่ะส่วนผสมของ Blue Cheese Walnut Loaf ค่ะแป้งขนมปังน้ำ Blue Cheese Walnut ค่ะยีสต์เกลือน้ำผึ้งส่วนผสมครบแล้วไปดูวิธีการทำกันค่ะมาดูวิธีการทำ Blue Cheese and Walnut Loaf กันค่ะแป้งขนมปังนะคะแล้วก็ใส่ยีสต์ข้างหนึ่งแล้วก็เกลืออีกข้างหนึ่งนะคะมันไม่ถูกกันคนนิดนึงค่ะแล้วก็ทำบ่อไว้ตรงกลางนะคะใส่น้ำค่ะแล้วก็อันนี้น้ำผึ้งนะคะโอเคผสมให้เข้ากันนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะนวดประมาณ10นาทีค่ะแล้วเราจะถึงใส่บลูชีสกับวอลนัททีหลังค่ะพอนวดได้สักพักหนึ่งนะคะ10นาทีเดี๋ยวเราจะใส่บลูชีสเข้าไปค่ะเราจะไม่นวดจนมันเละไปกับเนื้อนะคะเพราะว่าเวลาอบออกมาเราจะให้พอยังมีพ็อกเก็ตอยู่ข้างในนะคะแล้วก็วอลนัทค่ะกดหั่นเข้าไปอย่างนี้ไม่ต้องกลัวว่าโดจะเสียทรงนะคะเดี๋ยวมันจะคืนรูปกลับมาเองตอนที่เราพักแป้งค่ะเดี๋ยวเราจะพักแป้งประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะแล้วแต่อุณหภูมิห้องรอจนขึ้นสัก2เท่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหลังจากพักแป้งแล้วเราจะปั้นเป็นยังไงกันค่ะตอนนี้บลูชีสกับวอลนัทโรลที่เราพักเอาไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะมันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวเราจะเอาออกมาจากโบว์กันค่ะเราจะแบ่ง2ส่วนนะคะตอนปั้นนะคะเราทำให้มันจะมีชีสอยู่ข้างในเยอะนะคะมันก็จะปั้นยากนิดนึงก็เก็บข้างใต้เลยค่ะใช้สันมือเราเนี่ยแหละค่ะกดไปข้างใต้เดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้ประมาณ50นาทีนะคะก่อนที่จะเอาเข้าอบนี่เราก็จะกรีดหน้ากันก่อนระหว่างที่เรารอแป้งนะคะเราอุ่นเตาไว้ที่230องศาค่ะไฟบนล่างนะคะไม่พัดลมค่ะหลังจากที่เราพักบลูชีสกับวอลนัทโลฟของเราเรียบร้อยแล้วนะคะชั่วโมงประมาณชั่วโมงครึ่งอะค่ะเดี๋ยวเราจะมากรีดหน้าก่อนเข้าอบค่ะแล้วก็โรยแป้งนิดนึงค่ะแล้วก็เราจะอบที่ประมาณ230องศาค่ะ30นาทีกรีดยังไงก็ได้นะคะเอาที่ชอบเพื่อเอาพอเรากรีดเข้าไปลึกๆอะค่ะแป้งข้างในเวลาอบมันจะระอุขึ้นมาแล้วทำให้ข้างในสุกมากขึ้นนะคะโอเคเดี๋ยวเราเข้าอบที่ไฟบนล่างกันค่ะ230องศาทันทีที่เราเข้าเตาอบค่ะเราจะลดไฟ10นาทีแล้วเราจะลดไฟเหลือ190องศาแล้วอบต่อไป20นาทีค่ะตอนที่จะอบอะค่ะครั้งแรกที่เอาเข้าเตาปุ๊บโยนน้ำแข็งเข้าไปสัก 3-4 ก้อนนะคะเปลือกข้างนอกมันจะกรอบขึ้นเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าอบแล้วหน้าตาเป็นยังไงบลูชีสวอลนัทโลฟของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาหั่นดูกันค่ะมันยังอุ่นๆนิดนึงขออนุญาต โ
ทานกับไวน์แดงก็ได้นะคะชีสก็ได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะติดตามสูตรได้ที่ foodtower.tv นะคะพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ